นิทานเรื่องเด็กชายถั่วงอกกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับถั่วงอกเล็กๆที่มีชื่อว่าเด็กชายถั่วงอกซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านถั่วงอกณดินแดนพืชตระกูลถั่วเด็กชายถั่วงอกเพิ่งเกิดจากเมล็ดไม่นานพ่อกับแม่รักเขามากและมักหาดินดีมาปรุงกับน้ำจากลำธารใสให้เป็นอาหารของเด็กชายถั่วงอกอยู่เสมอๆดินดีและน้ำจากลำธารใสเป็นอาหารชั้นเลิศของเหล่าพืชทั้งหลายโดยเฉพาะถั่วงอกอย่างพวกเขากินอาหารชนิดนี้เพียงชนิดเดียวเพื่อให้ลำต้นขาวอวบอ้วนสุขภาพดีไม่มีศัตรูพืชมารบกวนวันนี้ก็เช่นกันแม่เด็กชายถั่วงอกได้เตรียมน้ำดินดีให้ลูกชายที่น่ารักแต่สำหรับถั่วน้อยกลับเบื่อหน่ายอาหารชนิดนี้มากทำไมนะถั่วงอกอย่างพวกเราถึงกินแต่น้ำดินดีสีก็ไม่สวยกลิ่นกับรสก็ไม่เอาไหนไม่อร่อยเลยด้วยความสงสัยเด็กชายจึงเข้าไปถามแม่ว่านอกจากน้ำดินดีแล้วยังมีอาหารชนิดอื่นสำหรับเขาบ้างหรือไม่คำตอบของแม่ก็คือไม่มีเลยถั่วน้อยเดินออกจากบ้านเงียบๆหลังจากถูกแม่บังคับให้กินน้ำดินดีให้หมดเขาออกเดินไปเรื่อยจนสุดถนนเส้นที่ตัดผ่านหมู่บ้านถั่วงอกของเขายิ่งเดินไปก็ยิ่งพบทิวทัศน์ที่แปลกตาจนกระทั่งพบบ่อน้ำสีสวยหลายบ่ออยู่ข้างหน้าบ่อน้ำสีสวยอย่างที่อยากจะกินสีฟ้าสดใสสีเหลืองสีชมพูมีกลิ่นหอมด้วยเด็กชายกล่าวอย่างตื่นเต้นและด้วยรสชาติที่หอมหวานเด็กชายถั่วงอกจึงก้มลงไปดื่มน้ำในทุกๆบ่อโดยลืมสังเกตป้ายซึ่งเขียนว่าปุ๋ยวิทยาศาสตร์สำหรับคณะเท่านั้นห้ามพืชชนิดอื่นดื่มอาจเป็นอันตรายโดยเฉพาะต้นอ่อนเป็นอันตรายมากกว่าถั่วน้อยจะสังเกตเห็นป้ายเขาก็ดื่มมันเข้าไปจนเต็มพุงแล้วไม่นานเด็กชายก็รู้สึกปวดท้องปวดท้องและปวดท้องมากขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้เขาเดินไปไหนไม่ไหวแล้วถั่วงอกน้อยปวดท้องมากจนสลบไปเด็กชายถั่วงอกตื่นขึ้นมาอีกครั้งพบตัวเองอยู่บนเตียงที่บ้านและมองเห็นถั่วในหมู่บ้านรายล้อมเตียงไปหมดและนั่นพ่อแม่ของเขาพ่อแม่กังวลใจเลยออกไปตามหาลูกถั่วทุกต้นในหมู่บ้านก็ไปช่วยกันตามหาด้วยนะแม่ถั่วยิ้มอย่างอ่อนโยนลูกปลอดภัยแล้วนะจ๊ะเด็กชายร้องไห้เขาขอโทษที่ทำให้พ่อแม่เป็นห่วงและเล่าว่าเมื่อเขาเบื่อน้ำดินดีอยากจะดื่มน้ำสีสวยๆและอร่อยกว่าน้ำดินดีพ่อกับแม่ถั่วงอกไม่โกรธกลับยิ้มแล้วบอกว่าระหว่างป่วยเนี้ยเขาจะไม่ต้องดื่มน้ำดินดีเลยแต่แม่จะให้น้ำชนิดอื่นแทนแม่พูดพร้อมกับยกถ้วยยาให้เขาเมื่อยาถูกลิ้นเขาแทบสลบอีกครั้งบรเพชรบดนะขมหน่อยนะเสียงแม่บอกลูกคงต้องดื่มติดต่อกันไปสัก 2-3 อาทิตย์นะจ๊ะตอนนี้เด็กชายถั่วงอกคิดถึงน้ำดินดีเหลือเกินเขาเพิ่งรู้ว่าน้ำดินดีอร่อยเพียงไหนแต่ก็ต้องกินยาขมจริงๆนี่แหละ